วันนี้เราจะพามาเที่ยวน้ำตกขุนกรนะครับมีใครมาบ้างอ๋อเปียกครับผมครับมาเที่ยวน้ำตกครับระวังปลาเลิศโอ้โหไอ้น้ำมากระทบหนาเลยอะ